หลังจากที่อิหร่านเปิดฉากโจมตีโดยตรงเป็นครั้งแรกอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนใส่ดินแดนของอิสราเอลในช่วงค่ำวันเสาร์ที่ 13 เมษายน แก้แค้นเหตุโจมตีหนองเลือดเล่นงานสถานกงสุลเตหะรานประจำกรุงดามัสกัสเมืองหลวงของซีเรียเมื่อวันที่ 1 เมษายน ที่พวกเขากล่าวโทษว่าเป็นฝีมือของอิสราเอลในสถานการณ์ลุกลามบานปลายครั้งใหญ่ในสงครามแอบแฝงที่ยืดเยื้อมานานระหว่างคู่อริในภูมิภาค The Times of Israel รายงานว่าหลังจากหารือกันหลายชั่วโมงคณะรัฐมนตรีสงครามของอิสราเอลยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะตอบสนองต่อการโจมตีของอิหร่านแต่อย่างใดแต่คาดว่าจะกลับมาประชุมกันใหม่ในอนาคตอันใกล้นี้ท่านี้นายเบนนิแกนส์รัฐมนตรีกระทรวงสงครามร่วมกับผู้สังเกตการณ์ในคณะรัฐมนตรีได้เสนอให้ตอบโต้อิหร่านแกนส์กล่าวก่อนการประชุมว่าเราจะสร้างพันธมิตรระดับภูมิภาคและบีบให้อิหร่านต้องชดใช้ราคาแพงในรูปแบบและช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับเราแต่ข้อเสนอนี้ได้รับการคัดค้านอย่างหนักจากนายยูอัฟกัตแลนด์รัฐมนตรีกลาโหมนายพลเฮอร์ซีฮาเลวีหัวหน้ากองทัพอิสราเอลหรือ IDF และสมาชิกคนอื่นๆขณะเดียวกันในส่วนของเบนจามิน เนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีนั้นเมื่อพูดถึงจังหวะเวลาและลักษณะของการตอบโต้ก็ยังไม่มีความชัดเจนใดๆออกมาขณะที่เจ้าหน้าที่รายหนึ่งซึ่งไม่ระบุชื่อเผยว่ากระทรวงสงครามของอิสราเอลนำเสนอรายการปฏิบัติการตอบโต้เหตุอิหร่านโจมตีครั้งใหญ่ด้วยโดรนและขีปนาวุธเล่นงานอิสราเอลเมื่อเย็นวันเสาร์ที่ 13 เมษายนโดยมีสมาชิกในคณะรัฐมนตรีบางส่วนผลักดันให้ตอบโต้ทางทหารในทันทีแต่ท้ายที่สุดแล้วเนทันยาฮูเลือกที่จะไม่ทำตามคำแนะนำของพวกเขาตามคำขอของโจไบเดนผู้นำสหรัฐทำเนียบขาวไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดการสนทนาระหว่างไบเดนกับเนทันยาฮูแต่รายงานของเว็บไซต์ข่าวสหรัฐAxios เมื่อวันอาทิตย์ระบุว่าไบเดนกล่าวกับเนทันยาฮูว่าอิสราเอลจำเป็นต้องมีชัยชนะในการปะทะกับอิหร่านครั้งนี้และแนะนำให้เขารอคอยชัยชนะนอกจากนี้แล้วไบเดนยังพูดชัดเจนระหว่างหารือทางโทรศัพท์ว่าปฏิบัติการแก้แค้นใดๆโดยอิสราเอลจะไม่ได้รับการสนับสนุนจากวอชิงตันด้านบรรดาผู้นำจากประเทศที่7ก็ได้จัดการประชุมฉุกเฉินผ่านทางวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีจอร์เจียเมโลนีแห่งอิตาลีเป็นประธานโดยจุดประสงค์ของการประชุมฉุกเฉินครั้งนี้ก็เพื่อหารือเกี่ยวกับการโจมตีด้วยโดรนและขีปนาวุธของอิหร่านต่ออิสราเอลซึ่งก่อให้เกิดความกลัวว่าความขัดแย้งในตะวันออกกลางจะขยายวงกว้างขึ้นภายหลังการประชุมกลุ่ม G7 ก็ได้ออกมาแถลงการร่วมกันระบุว่าพวกเราผู้นำกลุ่ม G7 ขอประณามอย่างชัดเจนบนเงื่อนไขที่รุนแรงที่สุดจากการโจมตีอิสราเอลโดยตรงและไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนของอิหร่านที่มีต่อความคิดริเริ่มใดก็ตามที่จะทำให้เกิดความไม่มั่นคงต่อไปล่าสุดกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือ IDF เปิดเผยในวันนี้ว่าได้ยกเลิกมาตรการป้องกันทั้งหมดที่บังคับใช้ไม่นานก่อนเกิดเหตุโจมตีจากโดรนของอิหร่านรายงานระบุว่ามาตรการดังกล่าวรวมถึงการห้ามกิจกรรมการเรียนการสอนและการชุมนุมกลางแจ้งขนาดใหญ่ทั้งหมดโดยเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามในการป้องกันของอิสราเอลก่อนเกิดเหตุ IDF ระบุในแถลงการณ์ว่ากองกำลังบัญชาการรบส่วนหน้าอิสราเอลหรือ HDF ได้ตัดสินใจยกเลิกมาตรการดังกล่าวเมื่อเที่ยงคืนของวันอาทิตย์ที่ 14 เมษายนหลังจากได้ประเมินสถานการณ์และกำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดทนี้ IDF เสริมว่าสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อิสราเอลจะกลับมาดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอนทั่วประเทศรวมถึงยกเลิกข้อจำกัดในการชุมนุมเช่นกันขณะที่ซินหัวรายงานว่าวันนี้หวังเวินปินโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนเผยว่าจีนขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องอยู่ในความสงบและอดกลั้นเพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์ทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นโฆษกจีนกล่าวข้อความนี้หลังถูกถามถึงกรณีกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามหรือ IRGC ของอิหร่านเปิดฉากโจมตีทางทหารต่อดินแดนของอิสราเอลโฆษกระบุว่าจีนขอแสดงความกังวลอย่างสูงต่อสถานการณ์ที่ทวีความรุนแรงอยู่ในขณะนี้และเรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องอยู่ในความสงบและอดทนอดกลั้นเพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์รุนแรงเพิ่มขึ้นเขาเชื่อได้ว่าสถานการณ์ที่กำลังดำเนินอยู่นี้เป็นผลกระทบล่าสุดที่ลุกลามมาจากความขัดแย้งในฉนวนกาซาซึ่งไม่ควรเกิดความล่าช้าในการดำเนินการตามมติ 2728 ของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือ UNSC และความขัดแย้งนี้จะต้องยุติลงทันที
หวังเหวินปินทิ้งท้ายด้วยว่าจีนเรียกร้องให้ประชาคมระหว่างประเทศโดยเฉพาะประเทศที่ส่งอิทธิพลแสดงบทบาทเชิงสร้างสรรค์เพื่อสันติภาพและเสถียรภาพของภูมิภาคแห่งนี้มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ